ดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่คลองน้ำไหลนะครับผมอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปน้ำตกกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะมีชาเลนจ์อะไรกันบ้าง แล้วก็มีคอนเทนต์อะไรบ้างเนาะฝากมีแต่นางงามจ้าขอบคุณครับเราถึงแล้ว แต่ก่อนที่จะขึ้นอุทยานเขาให้ไปที่จุดคัดกรองก่อนนะคะเราอยู่ที่น้ำตกคลองลานนะครับผมแรกกลับมากี่โมงจุ่มน้ำดูนะครับก่อนนะคะเดี๋ยวจะบอกว่าเขาไม่ได้ลงน้ำตกเพราะฉะนั้นถ้าจะมาเที่ยวชมบรรยากาศหรือมานั่งทำอะไรก็ได้แต่มาเล่นไม่ได้นะคะมันไม่ได้เล่นค่ะเดินลงไปเล่นกันดูนี่ลึกนะไปไม่ได้อะที่ดีๆเยอะแยะไม่พาไปค่ะเพื่ออะไรคะก็เดินมาเลยนะร้อนนะคะจะบอกว่าน้ำเย็นมากนะครับว้าวก็ใสด้วยนะครับเป็นอุทยานที่ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะครับขี่รถมาประมาณ4 กิโล4 ชั่วโมงได้นะครับแล้วไกลจากกรุงเทพประมาณ300 กิโลคนค้าแทนกล้องไปทางนู้นบรรยากาศดีจ้านักศึกษาจ้าครับก็ทริปนี้เนาะเป็นทริปน้ำตกคลองลานนะครับผมที่เราพามาที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมก็ได้บรรยากาศที่สดชื่นนะครับแล้วก็ภาพที่สวยงามมากนะ สัญญาณที่2 ปีก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปท้ายทริปของวันนี้กันนะคะก็เป็นทริปที่ว่ามาเที่ยวถ้าใครอยากจะมาก็มาได้ไม่ว่ากันแต่มาเรียกว่ามันลงเล่นน้ำไม่ได้ก็ได้แค่เสียค่าบัตรแล้วก็มานั่งชมวิวแล้วก็มาถ่ายรูปกับบรรยากาศห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามาในนี้นะคะแบบนี้เข้ามาได้ นี่ไงเข้ามาได้ไงอ่ะก็คือไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้ติดป้ายไว้ก็เดี๋ยวเราสอบถามวันนี้เข้ามาแต่สำหรับวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเป็นเพียงแค่เริ่มต้นของการทำคลิปของเราวันนี้ก็กับว่ามันมีเที่ยวเล็กๆที่ได้พาเข้ามาอาจจะมีคำหยาบบ้างคำดีบ้างหรืออะไรที่มันอาจจะมีความมันจะต้องขอใช้เวลาดีด้วยนะคะ ครับแล้วยังไงเราก็ขอฝากทางเรานะครับอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์แล้ว ก ก็ ด กด subscribe ด้วยนะ ไล คะ ค์ให้เราด้วยนะครับผม เพื่อให้เรามีกำลังใจในทำคลิปต่อๆไป ครับรับรองว่าคลิปต่อไปนะครับจะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับชาเลนจ์นะครับระหว่างเพื่อนกับเพื่อนนะครับแล้วก็เพื่อนของคนทางบ้านอาจจะเข้ามาร่วมด้วยเราอาจจะมีกิจกรรมที่เด็กกิจกรรมอะไรใหม่ๆเข้ามาเยอะนะครับยังไงก็ฝากทางเทคโนทางเราไปด้วยนะครับ วันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะคะ